Good morning, everyone. It's fall season, so it's pumpkin's time. Today, I would love to show you how to make pumpkin buns with pumpkin fillings. สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่อเมริกานะคะ มองไปทางไหนก็จะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีและก็จะเห็นรูปพัมกินเต็มไปหมดเลยค่ะ คลิปนี้ปอก็เลยจะมาทำขนมปังพัมกินใส่ไส้พัมกินค่ะ
Hope you enjoy it and have a great fall season. See you in the next video. Bye bye. หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปกับคลิปนี้นะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ